กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับเขตปลอดอากรนั่นเองนะครับเขตปลอดอากรคือพื้นที่ที่กำหนดไว้เพื่อประโยชน์ทางอากรศุลกากรในการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศนั่นเองนะครับโดยผู้ที่ประสงค์จะจัดตั้งเขตปลอดอากรจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีนั่นเองนะครับเขตปลอดอากรนั้นระบุไว้ว่าจำเป็นที่จะต้องมีผู้ประกอบการมากกว่า2รายขึ้นไปนะครับและมีเนื้อที่มากกว่า50ไร่นั่นเองครับเขตปลอดอากรนั้นเหมาะกับใครเหมาะสำหรับธุรกิจภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตผสมประกอบบรรจุหรือทำสิ่งอื่นใดกับวัตถุดิบนะครับโดยวัตถุประสงค์เพื่อการส่งออกไปยังนอกราชอาณาจักรครับเหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดภาษีนำเข้าและส่งออกด้วยครับเขตปลอดอากรนั้นกรมศุลกากรได้แบ่งออกเป็น6ประเภทดังนี้ครับ 1. เขตปลอดอากรอุตสาหกรรม 2. เขตปลอดอากรพาณิชยกรรม 3. เขตปลอดอากรณสนามบินระหว่างประเทศ 4. เขตปลอดอากรปิโตรเลียมปิโตรเคมี 5. เขตปลอดอากรพาณิชยอิเล็กทรอนิกส์ 6. เขตปลอดอากรที่เป็นประโยชน์ต่อการเศรษฐกิจของประเทศค่าธรรมเนียมในการจัดตั้งเขตปลอดอากรใบอนุญาตครั้งแรกในการจัดตั้งเขตปลอดอากรนั้นอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับผู้ประกอบการในเขตปลอดอากรนั้นใบอนุญาตครั้งแรกจะอยู่ที่ 5,000 บาทและจะมีการชำระทุกสิ้นปีนะครับก่อนวันที่ 1 มกราคมสำหรับเขตปลอดอากรจะอยู่ที่ 300,000 บาทและผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากรจะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อปีครับสิทธิประโยชน์ในเขตปลอดอากรนะครับคือ 1. ยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับของที่ได้นำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อนำเข้าไปในเขตปลอดอากรดังต่อไปนี้ครับของที่เป็นเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้รวมทั้งส่วนประกอบของดังกล่าวที่จำเป็นจะต้องใช้ในการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศตามที่อธิบดีอนุมัติของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรและนำเข้าไปในเขตปลอดอากรสำหรับใช้ในการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศของที่ปล่อยออกจากเขตปลอดอากรอื่น 2. ยกเว้นอากรขาออกสำหรับของที่ปล่อยไปจากเขตปลอดอากรเพื่อส่งออกนอกราชอาณาจักรครับ 3. ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการนำสินค้าจากต่างประเทศเข้าไปในเขตปลอดอากร 4. ใช้อัตราภาษีร้อยละศูนย์ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มการนำสินค้าในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตปลอดอากรนั้นเฉพาะสิ่งที่ต้องเสียอากรขาออกหรือที่ได้รับยกเว้นอากรขาออกตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร 5. ยกเว้นภาษีสรรพสานมิตสำหรับการนำเข้าและผลิตของที่ได้กระทำในเขตปลอดอากรครับ 6. ยกเว้นภาษีสุราการปิดสแตมป์และค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยสุรากฎหมายยาสูบและกฎหมายว่าด้วยไพ่สำหรับการนำเข้าและผลิตที่กระทำในเขตปลอดอากรครับ 7. การนำของเข้ามาในราชอาณาจักรหรือการนำวัตถุดิบภายในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตปลอดอากรเพื่อผลิตผสมประกอบหรือดำเนินการอื่นใดกับของนั้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งออกไปยังนอกราชอาณาจักรให้ของนั้นได้รับยกเว้นไม่อยู่ภายใต้กฎข้อบังคับในส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมมาตรฐานหรือควบคุมการประทับตาหรือเครื่องหมายใดๆแก่ของนั้น 8. ของใดที่มีกฎหมายบัญญัติให้ได้รับยกเว้นหรือคืนเงินอากรเมื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักรหากนำของนั้นเข้าไปในเขตปลอดอากรให้ได้รับยกเว้นหรือคืนเงินอากรโดยถือว่าของนั้นได้ส่งออกไปยังนอกราชอาณาจักรในเวลาที่นำของเช่นว่านั้นออกจากเขตปลอดอากรครับ 9. การนำของออกจากเขตปลอดอากรเพื่อใช้หรือจำหน่ายในราชอาณาจักรหรือเพื่อโอนเข้าไปในคลังสินค้าทันบนหรือจำหน่ายให้แก่ผู้นำเข้าตามมาตรา 29 ทวีพุทธศักราช 2560 หรือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากรหรือกฎหมายอื่นนั้นให้ถือว่าเป็นการนำเข้ามาในราชอาณาจักรหรือนำเข้ามาสำเร็จในเวลาที่ของเช่นว่านั้นได้ออกจากเขตปลอดอากรครับ 10. การนำของในเขตปลอดอากรไปใช้เพื่อการบริโภคหรือประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเขตปลอดอากรให้ถือว่าเป็นการนำของออกจากเขตปลอดอากรเพื่อใช้หรือจำหน่ายในราชอาณาจักรดังกล่าวในข้อ 9 เว้นแต่เป็นการกำจัดหรือทำลายเศษวัสดุของที่เสียหายของที่ใช้ไม่ได้หรือของที่ไม่ได้ใช้ซึ่งอยู่ในเขตปลอดอากรโดยได้รับอนุญาตจากอธิบดีครับ 11.
ของที่ปล่อยจากเขตปลอดอากรเพื่อนำเข้ามาในราชอาณาจักรให้คำนวณภาษีตามสภาพของราคาของพิกัดอัตราศุลกากรที่เป็นอยู่ในเวลาซึ่งได้ปล่อยของเช่นว่านั้นออกจากเขตปลอดอากรครับแต่ในกรณีที่ได้นำของที่มีอยู่ในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตปลอดอากรโดยของที่นำเข้าไปนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับยกเว้นหรือคืนเงินอากรไม่ต้องนำราคาดังกล่าวนะครับเข้ามาคำนวณภาษีครับผมสำหรับการนำของเข้าเก็บหรือนำของออกจากเขตปลอดอากรนะครับให้จัดทำใบขนดังนี้นะครับการนำของเข้าจากต่างประเทศเพื่อจัดเก็บในเขตปลอดอากรนะครับให้จัดทำใบขน Type 0นะครับและระบุสิทธิการใช้ประโยชน์นะครับของเขตปลอดอากรในใบขนสินค้าด้วยครับหากของที่จะนำเข้าไปเก็บในเขตปลอดอากรนั้นได้รับโอนกรรมสิทธิ์นะครับจากมาตรา 29 หรือคลังสินค้าท่านบนหรือคลังเขตปลอดอากรอื่นๆนะครับหรือเขตประกอบการค้าเสรีหรือของที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะครับให้จัดทำใบขนสินค้าประเภท D ครับผมและระบุการใช้สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรในใบขนสินค้านั้นด้วยครับหากเป็นการนำสินค้าจากภายในประเทศนะครับเข้าไปในเขตปลอดอากรให้จัดทำแบบคำร้องกสก122ครับหรือใบขนสินค้า Type D โดยไม่ต้องระบุการใช้สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรในใบขนสินค้านั้นครับการนำสินค้าออกจากเขตปลอดอากรหากนำส่งออกไปยังต่างประเทศให้จัดทำใบขนสินค้าประเภท 1การโอนของไปยังสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรอื่นนะครับเช่นโอนไปยังคลังสินค้าท่านบนอื่นหรือของที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนของตามมาตรา 29 นะครับให้จัดทำใบขนประเภท C ครับหากโอนไปยังเขตปลอดอากรอื่นหรือเขตประกอบการค้าเสรีให้จัดทำใบขนประเภท D ครับหรือหากเป็นการนำเข้ามาจำหน่ายภายในประเทศให้จัดทำใบขนสินค้าประเภท P ครับเพื่อชำระค่าภาษีอากรตามสภาพแห่งของราคาศุลกากรและพิกัดอัตราศุลกากรที่เป็นอยู่ในเวลาที่นำของออกจากเขตปลอดอากรครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมมีฝากเอกสารนะครับเป็นราชกิจจาพุทธศักราช 2561 นะครับเกี่ยวกับเขตปลอดอากรไว้ในลิงก์ description ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมที่สนใจจะศึกษาต่อนะครับในเรื่องของการจัดตั้งการเพิกถอนการวางค้ำประกันนะครับหรือเงื่อนไขต่างๆก็สามารถกดในลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปดูได้นะครับผมยังไงวันนี้กับผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ